สวัสดีครับเราเคยสังเกตไหมครับหรือเคยสงสัยไหมครับว่าเวลาที่เราอายุมากขึ้นเรื่อยๆหรือคนที่เป็นญาติเราคนรู้จักของเราเวลาอายุมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยกล้ามเนื้อเขาฝ่อรีบไปนะครับเขามีหกล้มได้ง่ายนะครับแรงก็อาจจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับแล้วมันมีวิธีในการแก้ไขป้องกันได้หรือเปล่านะครับวันนี้ผมก็อยากจะเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังนะครับภาวะที่ผมว่าไปเนี่ยนะครับมันชื่อว่าภาวะsarcopenia นั่นเองนะครับบางคนอาจจะเคยได้ยินบางคนอาจจะไม่เคยได้ยินเดี๋ยวเราเล่ากันให้ฟังกันเลยนะครับพบกับผมนะครับนายแพทย์ธนีธนียวันนะครับเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับการที่คนเราเนี่ยมีกล้ามเนื้อน้อยลงตามวัยเนี่ยมันเป็นเรื่องปกตินะครับโดยทั่วๆไปเนี่ยถ้าเราอายุเกิน65ขึ้นไปแล้วล่ะก็ภาวะเนี่ยมักจะพบได้บ่อยมากๆเลยนะครับแต่บางครั้งเนี่ยตั้งแต่อายุ 3-40 ก็อาจจะพบได้เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยแสดงอาการนะทีนี้พอหลังจากที่ 3-40 เป็นต้นไปแล้วเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยมวลกล้ามเนื้อของเราแล้วก็ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันจะลดลงไปมาสักปีละ 1-2% นะฮะจนกระทั่งมันลดลงมากจนถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยกล้ามเนื้อของเราก็จะไม่สามารถทำงานได้เต็มประสิทธิภาพก็จะเกิดภาวะนี้ขึ้นมานะครับการที่มวลของเรากล้ามเนื้อโลเนี่ยพวกนี้มันลดลงก็จะเรียกว่า sarcopenia นะครับsarcopenia จริงๆมันมีรากศัพท์มาจากคำว่า sarcolemma กับ penia แปลว่าน้อย sarcolemma มันเป็นตัวส่วนประกอบของในกล้ามเนื้อนะครับซึ่งถ้าเราอยากจะรู้มันหน้าตาเป็นยังไงเนี่ยเราก็ลอง Google ดูก็ได้นะครับดูส่วนประกอบของกล้ามเนื้อลายนะครับคือ skeletal muscle นะครับนี่เรากำลังพูดถึงกล้ามเนื้อลายก็คือเป็นกล้ามเนื้อตามที่เราเห็นตามตัวนี่นะครับกล้ามเนื้ออกไหล่แขนขาสะโพกพวกนี้คือกล้ามเนื้อลายนะครับตรงนี้คือเรียกว่า skeletal muscle เราก็ลอง Google เข้าไปดูเราไปดูว่า sarcolemma หน้าตามันเป็นยังไงนะนั่นก็คือเป็นที่มานะครับทีนี้เวลามันเสื่อมไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดปัญหาต่างๆยกตัวอย่างเช่นอะไรบ้างคนเหล่านี้นะครับที่ผมจะอาการหลังๆเหล่านี้ที่ผมจะบอกต่อไปนี้ก็คือถ้ามีอาการเนี่ยควรจะไปตรวจนะครับอาการอะไรบ้างลุกจากเก้าอี้ลำบากลุกจากเตียงลำบากมีอาการหกล้มง่ายนะครับทำอะไรนิดๆหน่อยๆก็เฮ้ยเรารู้สึกสมดุลมันไม่ค่อยมีเลยเราหกล้มนะครับหรือคนที่รู้สึกว่าอยู่ๆก็เบื่ออาหารขึ้นมาเนี่ยในช่วงประมาณเดือน2 เดือนมันเริ่มเบื่ออาหารแล้วเริ่มมีน้ำหนักลดโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจไปลดน้ำหนักมันนะพวกนี้นะครับคือเป็นคนที่ควรจะต้องไปตรวจนะครับแล้วมันไม่ใช่มีเฉพาะซาร์โคพีเนียอย่างเดียวนะครับมันอาจจะมีโรคอย่างอื่นปนซึ่งเราจะต้องไปหาเหตุผลเหมือนกันนะครับถ้าเรามีอาการแบบนี้ก็ควรจะไปตรวจนะครับและอย่างเมื่อกี้ผมบอกว่าคนอายุ 3-40 มันก็เริ่มเกิดได้แล้วเหรออย่างนี้เรากลัวดิเฮ้ยมันจะเกิดขึ้นกับเราหรือเปล่าเพราะว่าเราไม่อยากจะแก่ไปแล้วก็เป็นภาระคนอื่นเดี๋ยวเราไปเดินแล้วล้มสะโพกหักอันนี้เสร็จเลยนะเราอาจจะถึงแก่ชีวิตเลยก็ได้เพราะว่าบางครั้งเรามีโรคอะไรอื่นๆแทรกซ้อนเต็มไปหมดนะครับเรามีวิธีอะไรป้องกันมันได้เปล่านะครับมีครับมันมีวิธีในการป้องกันภาวะซาร์โคพีเนียแต่ก่อนที่จะไปบอกถึงภาวะซาร์โคพีเนียว่าป้องกันยังไงเนี่ยผมอยากจะให้ท่านรู้ว่ากล้ามเนื้อของเรามันสร้างได้ยังไงนะครับคือกล้ามเนื้อของเราเนี่ยนะครับมันมีส่วนประกอบหลายอย่างเยอะแยะไปหมดนะครับโปรตีนหลักๆของมันก็คือกลุ่มที่เรียกว่าแอคตินไมโอซินพวกนี้นะครับมันจะต้องมีการสร้างตลอดเวลาการที่เราใช้งานกล้ามเนื้อเนี่ยกล้ามเนื้อพวกนี้มันจะสร้างขึ้นมาได้นะครับแล้วเซลล์กล้ามเนื้อของเราเนี่ยปกติมันไม่สามารถแบ่งตัวได้หมายความว่าถ้ามันเสียแล้วกลายเป็นซาร์โคพีเนียแล้วมันเสียเลยนะครับเสียเลยทีนี้โชคดีอย่างหนึ่งในเซลล์กล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันมีสเต็มเซลล์อยู่ตัวหนึ่งชื่อว่า satellite cell นะครับหรือเซลล์ดาวเทียมแล้วกัน satellite จริงๆมันไม่ได้แปลว่าดาวเทียมนะครับ satellite แปลว่าเซลล์ที่มันอยู่ข้างเคียงนะครับsatellite cell ตัวนี้เนี่ยมันเป็นสเต็มเซลล์ชนิดหนึ่งนะครับซึ่งเมื่อไหร่ที่เรามีการสูญเสียกล้ามเนื้อโดนทำลายจากเหตุผลต่างๆก็แล้วแต่เช่นการบาดเจ็บการไปยกของหนักหรืออะไรเงี้ยนะครับ satellite cell เนี่ยจะวิ่งเข้ามาแทรกในเซลล์กล้ามเนื้อลายพวกนี้แล้วก็เปลี่ยนตัวเองให้เป็นกล้ามเนื้อลายเซลล์ใหม่แล้วก็สร้างโปรตีนเหล่านี้ขึ้นมาทำให้กล้ามเนื้อตรงนี้มันคงรูปอยู่ได้หรือบางคนที่เล่นกล้ามก็จะทำให้กล้ามเนื้อมันใหญ่ขึ้นนะครับนี่คือการทำงานของตัว satellite cell ตัวนี้หรือ stem cell ตัวนี้ไม่ใช่กรณีเดียวกับการที่ท่านไปฉีด stem cell นะครับฉีด stem cell เข้าไปเนี่ยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับกล้ามเนื้อตรงนี้นะครับมันไม่ได้กลายไปเป็น satellite cell แล้วก็ไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับกล้ามเนื้อนะครับถึงแม้ว่าบางคนก็จะบอกว่าเฮ้ยมันอาจจะทำให้เราดูอ่อนวัยลงนะ
เป็น anti aging เป็นการชะลอวัยนะครับตรงนั้นนี่ก็แล้วแต่ละกันถ้าไปทดลองแล้วรู้สึกว่าร่างกายของเราดีขึ้นนะมีกำลังวังชาสมองแล่นปลื้ดเลยนะครับมีผิวที่เด็กลงรอยย่นหายไปอันนี้ถ้าท่านทำแล้วได้ประโยชน์ก็ทำต่อไปนะครับแต่ว่าถ้าจะถามเรื่องประโยชน์เกี่ยวข้องกับกล้ามเนื้อเท่านี้ผมยังรู้สึกว่ามันไม่น่าจะใช้ได้อยู่ดีนะครับดังนั้นกรณีที่บอกว่าเราจะไปฉีดสเต็มเซลล์เพื่อให้ภาวะซาร์โคพีเนียของเรามันไม่มีเพื่อให้เราแข็งแรงขึ้นมาถามว่าได้หรือเปล่าส่วนตัวผมคิดว่ามันไม่ได้นะครับทีนี้ในเมื่อเรารู้แล้วว่าซาร์โคพีเนียมันเป็นอันตรายมันมีวิธีในการไปตรวจมันไหมหมอเขาจะตรวจอะไรหมอเขาจะตรวจอะไรนะครับเพราะว่าภาวะนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นภาวะที่อยู่ๆแล้วเราจะรู้กันได้ง่ายๆนะครับแน่นอนว่าข้อแรกก็คือเรื่องของพลังกล้ามเนื้อมันแย่ลงไปนะครับเวลาที่ไปตรวจกับหมอเนี่ยแน่นอนว่าบางครั้งเราให้คนไข้ลุกออกมาจากเก้าอี้แล้วเดินคือบางคนถ้าลุกจากเก้าอี้ไม่ไหวอันนี้นะชัวร์ละมันมีแน่ๆนะครับแต่บางคนก็ยังไม่ขนาดนั้นนะครับแล้วก็อาจจะมีการทดสอบความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะครับเช่นการทำgrip strength นะครับก็คือเป็นการดูความแข็งแรงของการบีบมือนะเขาจะมีตัวเครื่องตัวหนึ่งให้บีบนะครับแล้วก็เป็นเครื่องที่วัดน้ำหนักมือเวลาที่เราบีบนะถ้าพวกที่มีปัญหาเรื่องของกล้ามเนื้อเป็นซาร์โคพีเนียกล้ามเนื้อมันฝ่อรีบไปเนี่ยมันก็แรงบีบน้อยครับแต่คนที่แรงเยอะมันก็อาจจะบีบแล้วแรงเยอะบางคนก็จะมีการวัดที่ตรงส่วนขานะครับก็อาจจะทำให้วัดความแข็งแรงของกล้ามเนื้อตรงขาได้ก็จะมีนะครับนอกเหนือจากนี้ก็ยังมีการทำอันนึงเรียกว่า DEXA scan นะครับ DEXA scan นี่ก็เป็น dual energy absorptiometry scan นะครับก็คือเป็นการที่เราสามารถตรวจหลายๆอย่างได้พร้อมกันเช่นตรวจมวลกล้ามเนื้อตรวจเรื่องของไขมันตรวจความหนาแน่นของกระดูกเนี่ยก็จะเป็นอยู่ใน DEXA scan นะครับหรือบางคนก็ทำ MRI หรือมีอันนึงเรียกว่า biometric impedance study นะครับนี่ก็ต้องไปถามหมอแล้วกันนะครับว่าของท่านเหมาะจะตรวจวิธีไหนในกรณีของเป็นซาร์โคพีเนียนะครับทีนี้ถ้าตรวจแล้วมันผิดปกติล่ะก็ต้องมาแก้ไขนะครับวิธีในการแก้ไขและป้องกันเนี่ยมันจะคล้ายๆกันนะครับอย่างแรกคืออะไรเราต้องรู้ก่อนว่าเราสามารถกระตุ้นsatellite cell stem cell ของกล้ามเนื้อเราได้อย่างไรนะครับเพราะว่าถ้าท่านไม่ไปกระตุ้นมันแล้วเราก็สิ่งที่เกิดขึ้นกับไอ้ stem cell ตัวเนี้ยปล่อยไว้นานๆน่ะมันแก่แล้วมันจะไม่ทำงานแล้วมันก็ไม่ทำให้กล้ามเนื้อเรามันใหญ่ขึ้นมาแล้วก็ไม่ทำให้กล้ามเนื้อคงรูปมันก็จะฝ่อรีบไปนะครับภาวะเนี้ยเราจะเรียกว่า senescence มาจากคำว่า senile แปลว่าแก่นะครับ senescence ของตัว satellite cell ตัวนี้ไม่ดีนะครับวิธีในการกระตุ้นเซลล์พวกนี้ก็คือการออกกำลังกายครับถ้าคนที่มาสายออกกำลังกายเนี่ยคือการกระตุ้นกล้ามเนื้อด้วยวิธีต่างๆเช่นการไปยกเวทนะครับหรือการที่บอกว่ามีคำว่า time under tension นะครับ time under tension แปลว่าการที่เรามีความต้านทานต่อกล้ามเนื้อแล้วให้เราอยู่ภายใต้ความต้านทานนั้นยิ่งนานเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับเช่นเรายกเวทอยู่อันหนึ่งนะครับถ้าเรายกเวทนานๆนะครับระยะเวลาที่เรายกเวทตัวนั้นอยู่ก็เป็นระยะที่ว่า time นะครับ under tension ก็คือความเครียดในที่นี้ก็คือน้ำหนักที่เราถืออยู่เราถือน้ำหนักที่ถืออยู่อย่างเงี้ยแล้วเราถือไว้สัก3 วิอย่างเงี้ย1 2 3เราวาง time under tension ของเราก็คือ3 วินะครับแล้วยกใหม่1 2 3แล้วเราวางก็ตอนนี้ก็เป็น6 วิ1 2 3วางอันนี้เป็น9 วินะครับตรงนี้ยิ่งนานเนี่ยมันจะยิ่งกระตุ้น satellite cell ตรงนี้ได้ดีขึ้นนะครับคนที่ทำ HIIT exercise ก็สามารถกระตุ้นได้ดีขึ้นนะครับคนที่ทำ aerobic exercise ก็สามารถกระตุ้นพวกนี้ได้ดีขึ้นนั่นแปลว่าอะไรครับวิธีในการกระตุ้น satellite cell เหล่านี้จำเป็นจะต้องมีแรงกระทำต่อกล้ามเนื้อยิ่งแรงหนักมันยิ่งดีครับแปลว่าอะไรแปลว่าการออกกำลังกายที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยินก็คือ low intensity training เช่นการเดินไปมาในบ้านการทำความสะอาดบ้านการทำงานบ้านพวกนี้ไม่ได้ช่วยเรื่องซาร์โคพีเนียเลยแม้แต่น้อยนะครับไม่ได้ช่วยเลยนะเพราะผมเห็นบางคนอาจจะได้ความรู้ชุดที่อาจจะไม่ถูกต้องมาสักทีเดียวก็คือบอกว่าเนี่ยถ้าเราไปเดินมาในบ้านก็ถือเป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งโอเคมันอาจจะทำให้ท่านพอเดินเหินอยู่ในบ้านแต่ท่านทำอย่างอื่นจะไม่ได้ครับแล้วก็ภาวะซาร์โคพีเนียเนี่ยมันป้องกันด้วยวิธีนี้ไม่ได้นะครับต้องเป็นการออกกำลังกายพวกเวทเทรนนิ่งเท่านั้นสามารถช่วยกระตุ้นสเต็มเซลล์ของกล้ามเนื้อได้นะครับอันนี้อันที่1อันที่2เรื่องของการพักผ่อนเวลาที่เราพักผ่อนเนี่ยจะมีการหลั่งโกรทฮอร์โมนออกมานะครับโกรทฮอร์โมนพวกนี้เนี่ยมันก็มีหน้าที่ในการซ่อมแซมกล้ามเนื้อเหล่านี้นี่แหละครับแล้วเป็นการไปกระตุ้นไอตัว satellite cell ตัวนี้นะครับ
หรือว่าฮอร์โมนตัวหนึ่งซึ่งชื่อว่าเทสโทสเตอโรนพวกนี้ก็เกี่ยวข้องฮอร์โมนอีกตัวนึงก็คือ insulin-like growth factor 1 พวกนี้ก็เกี่ยวข้องทุกอย่างเนี่ยเกี่ยวข้องหมดเลยนะครับเราถ้ามีฮอร์โมนที่เพียงพอเนี่ยมันก็ช่วยได้นะดังนั้นการนอนหลับพักผ่อนที่เพียงพอนะครับที่เพียงพอนะครับเพียงพอในที่นี้บางคนผมเห็นมาคอมเมนต์แล้วก็ถามกันในเรื่องของการนอนหลับที่บอกว่าเขาบอกให้นอน4 ทุ่มเพราะว่าถ้าเรานอนไม่เกิน4 ทุ่มเนี่ยเรื่อง growth hormone ของมันจะหลั่งได้ดีนะครับก็คือจริงๆมันไม่ใช่เป็นแบบนั้นหรอกครับ growth hormone ของเราเนี่ยหลั่งตลอดทั้งวันเพียงแต่ว่ามันอาจจะไปหลั่งมากตอนที่เราหลับลึกเท่านั้นเองนะถ้าเราหลับลึกมันก็หลั่งออกมานะทีนี้มันไม่เกี่ยวข้องอะไรกับตอน4 ทุ่มหรอกครับถ้าท่านจะนอนยังไงก็ได้นะครับแต่ว่าประเด็นที่สำคัญมากๆก็คือการทำให้เป็นกิจลักษณะด้วยการนอนเวลาเดิมๆทุกวันเพราะว่าร่างกายของเราเมื่อเมื่อไหร่มันชินแล้วเราก็มันจะหลั่งฮอร์โมนออกมาในช่วงนั้นเช่นถ้าท่านบอกว่าเรานอนเที่ยงคืนทุกวันเลยนอนเที่ยงคืนตื่น7 โมงเช้าอย่างเงี้ยทุกวันมันไม่เห็นนอน4 ทุ่มเลยถามว่าได้ประโยชน์จากโกรทฮอร์โมนไหมถ้าท่านนอนหลับได้ดีมากๆใน7 ชั่วโมงนั้นตั้งแต่เที่ยงคืนยัน7 โมงเช้าแล้วนอนอย่างเงี้ยทุกวันโกรทฮอร์โมนของท่านมันก็จะหลั่งเยอะในช่วงประมาณสักตี 1 ตี 2นั่นแหละครับเหมือนกับคนที่เขานอน4 ทุ่มเป๊ะเลยนะแต่ถ้าท่านไม่สม่ำเสมอล่ะเช่นนอนเที่ยงคืนวันพรุ่งนี้นอนตี 3นะครับวันต่อไปนอน2 ทุ่มนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยไปมั่วๆเรื่อยๆนะครับมันจะมีปัญหากับโกรทฮอร์โมนของท่านครับมันจะหลั่งออกมาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่พวกนี้ก็ไม่แนะนำนะครับถ้าจะทำอะไรก็แนะนำเวลาเดิมๆทุกวันมันจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยปรับชินแล้วก็ปรับเอาตัวโกรทฮอร์โมนออกมาได้ดีนะครับแล้วก็ภาวะนี้ถ้าเรานอนได้เพียงพอนอนได้สม่ำเสมอนอนเวลาเดิมๆทุกวันนะครับมันก็จะช่วยทำให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยมีการพัฒนาได้ดีขึ้นก็จะแก้ไขแล้วก็ป้องกันภาวะซาร์โคปีเนียได้นะครับอันที่3เรื่องของการรับประทานอาหารให้สมดุลนะครับอาหารอะไรให้สมดุลส่วนใหญ่พวกนี้ง่ายมากเลยเวลาที่เราบอกว่าอาหารให้ครบ5 หมู่นะครับอย่าไปทานของหวานเยอะเกินไปของมันเยอะเกินไปก็ไม่ดีโปรตีนเต็มไปหมดเลยก็ไม่ดีนะครับก็ต้องกินให้มันกลางๆนะครับอาจจะคาร์โบไฮเดรตสัก 30% นะครับแล้วก็ที่เหลือเป็นไขมันโปรตีนสักปนๆกันก็ได้นะครับอย่างเงี้ยก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับพวกนี้ก็เป็นสิ่งที่ท่านจะต้องรู้นะครับบางคนบอกว่ากินคาร์นิวอร์ไดเอทกินเนื้ออย่างเดียวหรือว่ากินแต่คีโตอย่างเดียวอันนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับนั้นบางคนเราจะเห็นว่ากินคีโตเยอะๆนะครับทำ IF เยอะๆนะครับแรกๆมันก็เห็นผลแล้วครับแน่นอนน้ำหนักตัวลดลงมาแต่ว่าทำไปนานๆสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเรื่องของการขาดสารอาหารที่มันจำเป็นนะครับแล้วพอขาดสารอาหารที่มันจำเป็นปุ๊บซาร์โคพีเนียเนี่ยมันชอบมากเลยเดี๋ยวมันก็จะมาเพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยจะลองสังเกตดูก็ได้ว่าถ้าเรากินคีโตเยอะๆแล้วทำ IF แบบสุดโต่งไปเลยนะครับกล้ามไม่มีกล้ามไม่มีกล้ามมันรีบๆนะครับพยายามเบ่งยังไงมันก็ไม่ออกมาครับคือมันไม่มีจะให้เบ่งนะครับดังนั้นนี่ก็คือเป็นสิ่งที่น่าห่วงอย่างหนึ่งแล้วยิ่งอายุเยอะๆเนี่ยบางคนแบบอายุ50-60อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วทำแบบเนี้ยนะครับโดยที่ทำแล้วไม่ยอมหยุดก็จะยิ่งเกิดภาวะซาร์โคปีเนียที่หนักกว่าเดิมอีกนะครับดังนั้นตรงนี้ก็ต้องไปแก้ไขภาวะพวกนี้ด้วยเรื่องของการกินอาหารกินให้สมดุลนะครับข้อที่4เรื่องของโรคประจำตัวถ้าท่านมีโรคประจำตัวมหาศาลเช่นเบาหวานความดันไขมันโรคไตโรคอะไรแล้วแต่เนี้ยเยอะแยะต้องไปดูแลโรคพวกนี้ให้ดีทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าโรคพวกนี้มันยิ่งทำให้ซาร์โคปีเนียเป็นมากขึ้นครับถ้าท่านดูแลมันไม่ดีนะครับสุดท้ายก็คือเรื่องของเหล้าและบุหรี่นะครับแน่นอนทั้งคู่ไม่ดีนะครับถ้าท่านสูบบุหรี่อยู่ถ้าท่านดื่มเหล้าอยู่มีผลต่อกล้ามเนื้อทั้งนั้นเลยครับในตอนหนุ่มๆเนี่ยท่านอาจจะไม่มีปัญหาเพราะว่าบางคนบอกว่าเนี่ยเป็นนักกีฬาก็สูบบุหรี่ไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นเลยออกกำลังกายทุกวันแต่ฉันสูบบุหรี่นะแต่ฉันไปวิ่งทุกวันเลยถามว่าดีหรือเปล่าพวกเนี้ยไม่มีทางที่จะได้เป็นนักกีฬาระดับแข็งแกร่งมากๆเป็นไปไม่ได้นะครับถ้าเราไปดูว่านักกีฬาโอลิมปิกมีคนไหนสูบบุหรี่มั่งลองไปดูเลยนะครับหรือนักกีฬาทีมชาติคนไหนสูบบุหรี่มั่งถ้าสูบบุหรี่ยังไงก็สู้เขาไม่ได้ต่อให้โอเคเราอาจจะโชคดีว่าร่างกายเรามีพันธุกรรมดีเราสูบบุหรี่เรายังติดทีมชาติเลยแต่ลองเอาคนพวกนี้ไปแข่งกันระดับโลกเดี๋ยวก็แพ้ครับนะนั้นของพวกนี้ก็ต้องหลีกเลี่ยงนะครับยาเสพติดทุกอย่างหลีกเลี่ยงหมดนะนี่คือในกรณีของการป้องกันและรักษาที่ท่านจะต้องทำทั้งหมดนะครับทีนี้มาถึงว่าแล้วถ้าท่านเป็นซาร์โคปีเนียขึ้นมาแล้วทำไงล่ะนะครับเพราะว่ามันต้องมีวิธีการรักษาอย่างอื่นใช่ครับแต่ต้องทำพื้นฐาน5ข้อให้เรียบร้อยก่อนนะครับก็คือการออกกำลังกายนะครับตั้งแต่ moderate หรือ high intensity การใช้ weight training นะครับการกินอาหารให้เหมาะสมการพักผ่อนที่เพียงพอไม่เครียดต่างๆนะครับการที่ท่านรักษาโรคประจำตัวให้ดีลดเหล้าลดบุหรี่อะไรงดไปให้หมดนะครับแล้วเวลาในการรักษาอย่างอื่นเนี่ย
ก็เช่นถ้าคนไหนที่ขาดวิตามินดีขาดแคลเซียมจะต้องเสริมคนที่มีภาวะกระดูกพรุนจะต้องรักษานะครับไม่งั้นโรคพวกนี้มันไม่ดีขึ้นแล้วก็ในผู้ชายที่มีภาวะเทสโทสเตอโรนต่ำวัยทองของผู้ชายนั่นเองแหละครับถ้าเราไปตรวจปุ๊บแล้วเจอว่าค่าฟรีเทสโทสเตอโรนของเรามันต่ำอันนี้อาจจะต้องใช้เทสโทสเตอโรนเสริมนะครับคือมีตั้งแต่แบบแผ่นแปะแบบฉีดหรือแบบอะไรก็แล้วแต่นะครับการใช้เทสโทสเตอโรนเสริมตัวนี้เนี่ยจะต้องอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์นะครับส่วนใหญ่แล้วถ้ามีแพทย์เข้ามาฟังเป้าหมายของการใช้เทสโทสเตอโรนนะครับเราต้องการให้ฟรีเทสโทสเตอโรนเวลาเราไปเจาะนี่อยู่ที่ประมาณสัก100 ถึง 300 นาโนกรัมต่อเดซิลิตรนะครับ100 ถึง 300นะครับแต่การที่จะพิจารณาว่าให้มันอยู่แค่100หรือให้มันอยู่ถึง300เลยนี่ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยมากเลยนะครับเช่นเรามีโอกาสเกิดริ่มเลือดในร่างกายหรือเปล่านะครับเรามีมะเร็งบางชนิดที่ใช้เทสโทสเตอโรนไม่ได้หรือเปล่านะครับเรามีโรคที่มีน้ำเกินในร่างกายง่ายๆหรือเปล่าการใช้เทสโทสเตอโรนมากเกินไปก็จะมีภาวะพวกนี้ขึ้นมาเสริมได้ดังนั้นท่านไม่ควรใช้เองท่านก็จะไปถามหมอนะครับยาตัวหนึ่งซึ่งหลายคนอาจจะเคยได้ยินแน่ๆเลยก็คือ SARM นะครับ SARM นี่คืออะไรนะครับ SARM นี่คือผมเคยพูดไปในคลิปเรื่องเกี่ยวข้องกับยาเล่นกล้ามนะครับพวกสเตียรอยด์เล่นกล้ามยาเล่นกล้ามนะครับมันก็คือselective androgen receptor modifiers นะครับตัวเนี้ยมันมีอยู่หลากหลายตัวมากเลยนะครับแล้วที่สำคัญก็คือคนที่โฆษณาSARMเนี่ยเขาบอกว่าอะไรครับโอ้มันปลอดภัยกว่าสเตียรอยด์มันไม่มีผลข้างเคียงกินแล้วกล้ามใหญ่พวกนี้คือต้องบอกเลยครับว่าเป็นพวกที่ไม่เคยใช้SARMเลยครับหรือว่าไม่ก็ไม่รู้ว่าระบบร่างกายเราทำงานยังไงนะครับไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าระบบร่างกายเราทำงานยังไงนี่ผมก็เลยรู้สึกว่านะคนพวกนี้ที่ไม่ใช่หมอแล้วเขาก็ออกมาพูดเรื่องSARMว่ามันปลอดภัยเนี่ยมันไม่ใช่นะครับนะทีนี้แต่ในกรณีที่เป็นพวกกล้ามเนื้อรีบซาร์โคพีเนียเนี่ยมันมีข้อบ่งชี้ในการใช้SARMอยู่ในบางกรณีเท่านั้นนะครับถ้าจะใช้SARMมียาอะไรอยู่ในSARMบ้างอะไรที่คือSARMบ้างนะครับก็เดี๋ยวผมคิดนึงยาชื่อออสเตอรีนตัวนี้ตัวดังเลยออสเตอรีนนี่มันชื่อ MK2866 MK2866 ตัวนี้SARMตัวหนึ่งที่คนจะรู้จักกันไลแกนดรอลนี่ก็ดังเหมือนกันแอนดารีนแรด40แล้วก็YK11ประมาณนี้นะครับเท่าที่ผมจำได้นะครับออสเตอรีนนี่ก็ใช้กันบ่อยไลแกนดรอลนี่ก็ใช้กันบ่อยนะครับพวกนี้ทั้งหมดนะครับถามว่ามันมีปัญหาอะไรที่เราต้องระวังสำหรับคนที่บอกว่าSARMปลอดภัยนะครับSARMไม่ปลอดภัยนะครับมันขึ้นอยู่กับว่าปริมาณที่เราใช้นี้มากน้อยแค่ไหนถ้ายิ่งมากก็ยิ่งมีปัญหามากถ้ายิ่งใช้นานก็ยิ่งมีปัญหามากถูกไหมครับปัญหาอะไรบ้างนี่เลยครับมีตั้งแต่ปัญหาที่ทำให้เต้านมโตขึ้นในผู้ชายนะครับภาวะผมร่วงนะครับภาวะเทสโทสเตอโรนต่ำในร่างกายเมื่อเวลาที่เราหยุดยาพวกนี้เทสโทสเตอโรนมันจะต่ำลงในร่างกายก็มีปัญหาได้มีปัญหาทำให้ตับอักเสบได้ในบางคนดังนั้นคนที่ใช้ยากลุ่มSARMจะต้องมีการตรวจเอนไซม์ต่ำอยู่เรื่อยๆนะครับทำให้เกิดภาวะเกี่ยวข้องกับโรคหัวใจเช่นริ่มเลือดในร่างกายได้เป็นภาวะหัวใจวายหัวใจทำงานผิดปกติได้ครับดังนั้นคนพวกนี้ก็จะต้องมีการตรวจการทำงานของหัวใจคนที่การทำงานของหัวใจไม่ดีแล้วไปใช้SARMก็แล้วแต่นะครับก็ต้องระวังให้ดีๆเพราะว่าพวกนี้มันมีปัญหาได้นะครับเราก็ไม่ได้อยากจะให้มันเป็นอย่างนั้นนะครับนอกเหนือจากนี้มันจะทำให้ฮอร์โมนต่างๆผิดปกติไปเยอะแยะไปหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนเอสโตรเจนฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนฮอร์โมนลูทีไนซิ่งฮอร์โมนพวกนี้นะครับชื่อแปลกๆเนี่ยนะเป็นหน้าที่ของหมอที่เขาจะต้องเป็นการตรวจเองแล้วก็หมอที่ให้ยากลุ่มพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นหมอที่เชี่ยวชาญทางด้านของฮอร์โมนเป็นหลักก็คือคุณหมอทางด้านต่อมไร้ท่อหรือ endocrinologist นะครับท่านจะไปเอายาพวกนี้มาใช้เองไม่ได้นะครับมันมีปัญหานะครับหรือคนที่จะจ่ายยาที่เป็นหมอที่ไม่ใช่ endocrinologist ก็จะต้องมีความรู้เพียงพอในการให้ยากลุ่มพวกนี้เป็นต้นนะครับเพราะว่ามันมีอันตรายนะแล้วคนที่ใช้ยากลุ่มพวกนี้เพื่อเล่นกล้ามก็อย่าไปฟังคนอื่นมากนะครับเพราะว่าคนอื่นที่ท่านไปฟังมาเขาก็ไม่รู้เรื่องระบบฮอร์โมนอะไรนะครับแล้วระบบฮอร์โมนกลุ่มเล่นกล้ามพวกนี้นะผมเคยเล่าไปหมดแล้วในคลิปเรื่องเล่นกล้ามของผมถ้าใครอยากจะทบทวนความรู้ว่ายาพวกนี้มันไปยุ่งกับระบบฮอร์โมนอย่างไรตรงไหนมีปัญหาอะไรก็กลับไปดูคลิปนั้นดูนะครับดังนั้นทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยนะครับ
ขอสรุปภาวะว่าทำไมคนเราอายุเยอะๆแล้วเกิดภาวะกล้ามเนื้อฝ่อรีบที่เรียกว่าซาร์โคพีเนียนะครับเหตุผลมันก็คือ1ด้วยอายุของเรานี่แหละครับเซลล์ของเรามันเสื่อมไปเรื่อยๆนะครับอันที่2คือคนที่ไม่ค่อยได้เล่นออกกำลังกายเลยวันๆเอาแต่อยู่เฉยๆนะครับหรืออาจจะทำงานบ้านเดินไปเดินมานิดๆหน่อยๆนะครับทานอาหารไม่สมดุลพักผ่อนไม่เพียงพอโรคประจำตัวไม่ได้รักษาให้ดีนะครับดื่มเหล้าสูบบุหรี่อะไรพวกนี้อยู่นี่ก็จะทำให้เป็นซาร์โคพีเนียได้เร็วมากขึ้นนะครับส่วนใหญ่แล้วประมาณ 3-40 เนี่ยก็เริ่มมีแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ค่อยรู้ตัวเท่าไหร่ถ้าปล่อยไว้นานๆโดยที่ไม่แก้ไขไม่ป้องกันมันจะยิ่งเป็นนะครับคนที่มีอาการที่ควรจะไปตรวจก็คือลุกจากเตียงจากเก้าอี้ลำบากนะครับล้มง่ายนะครับมีอาการเบื่ออาหารง่ายนะครับหรือบางคนมีน้ำหนักตัวที่ลดลงโดยที่ไม่ได้ตั้งใจลดน้ำหนักพวกนี้ต้องไปตรวจนะครับหมอก็จะมีวิธีการตรวจหลากหลายแบบนะครับแล้วก็แน่นอนว่าถ้าเราอยากจะป้องกันพวกนี้หรืออยากจะรักษาพวกนี้การออกกำลังกายโดยการทำเวทเทรนนิ่งนะครับเป็นสิ่งที่สมควรจะทำมันช่วยได้มากเลยนะครับการทานอาหารให้สมดุลนะครับการพักผ่อนให้เพียงพอนอนเวลาเดิมๆทุกวันนะครับอย่าไปนอนเปลี่ยนเวลาไปเรื่อยๆนะครับบุหรี่เหล้าแน่นอนว่าจะต้องลดนะครับยิ่งสูบยิ่งดื่มยิ่งเป็นนะครับโรคประจำตัวถ้าใครมีรักษาให้ดีเลยครับมันจะทำให้ดีขึ้นถ้าจำเป็นจะต้องใช้ยาต้องปรึกษาแพทย์นะครับถ้ามีภาวะวัยทองในผู้ชายมีเทสโทสเตอโรนต่ำก็อาจจะให้เทสโทสเตอโรนเสริมได้นะครับหรือในบางกรณีก็อาจจะให้ใช้ยากลุ่มซามก็ได้นะครับแต่ว่าจะต้องมีการดูเรื่องตับเรื่องของหัวใจหลอดเลือดพวกนี้เพิ่มขึ้นด้วยนะครับแล้วก็มีปัญหาอย่างอื่นๆที่จะต้องดูตามไปด้วยเหมือนกันนะครับโอเควันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนไม่มากก็น้อยนะครับภาวะนี้เนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะคนที่สูงอายุเท่านั้นที่เป็นนะครับคนที่อายุน้อยๆหรือวัยกลางคนเนี่ยก็เริ่มเป็นแต่ท่านยังไม่มีอาการเท่านั้นเองนะครับวันนี้เท่านี้นะครับใครมีอะไรสงสัยก็สอบถามมาได้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ